นี้จะมาดูในส่วนของงานทางด้านทางหลวงนะครับจะสังเกตว่าตรงนี้เป็นถนนนะครับแล้วก็ตรงนี้มีการสไลด์ของหน้าดินนะครับเป็นการสไลด์ของหน้าดินเส้นทางนี้มีดินสไลด์ออกไปนะครับทีนี้เราต้องการที่จะเอาดินมาถมกลับทีนี้เราต้องการที่จะทราบว่าดินที่จะมาถมกลับต้องใช้ประมาณกี่คิวนะครับเพื่อจะใช้ในการคำนวณออกมาเป็นจำนวนตัวเงินนะครับประมาณในการซ่อมแซมถนนต่อไปนะครับนี้เราจะมาดูวิธีการคำนวณกันนะครับสร้างดินขึ้นมาก่อนนะครับหายไปเข้าไปนะครับลดในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับการลบน้อยกันก่อนนะครับจะมีท่อนไม้แล้วนี้ก็จะเป็นน้อยนะครับถ้าเราจะคำนวณอะไรผิดพลาดได้นะครับโชว์ตัวอย่างคร่าวๆนะครับก็สามารถลบน้อยได้นะครับลบน้อยเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็เก็บไว้ในเลเยอร์แล้วกันครับในส่วนของสตินในส่วนของตรงนี้นะครับเราสร้างนะว่าเราจะปิดหน้าดินตรงนี้นะครับใช้ดินตกลงมากี่ชิ้นนะครับไปต่อเลยเชื่อมดินบอลลูนนะครับนี่ก็คือปริมาณดินที่เราต้องนำมาถมนะก็186 คิวประมาณนี้นะครับชิ้นหน้ากันเลยนะครับนี่ก็เป็นส่วนของโปรแกรมที่จะคำนวณเกี่ยวกับปริมาตรพื้นที่นะครับอันนี้ทำคร่าวๆนะครับเป็นงานดินสไลด์นะครับตรงนี้ไปโชว์ในงานต่อไปแล้วนะครับเสร็จในส่วนของการคำนวณพื้นที่นะครับ